จอดเองน่ะถ้าตอนรถไฟมันจอดเองนะพ่อไม่ใช่หนูบังคับรีโมทอยู่เหรอนี่มันปวดด้วยนี่มันปวดสองด้านได้เดี๋ยวหิมะตกใส่นะฮะหิมะจะตกใส่หรือเปล่าจบใช้แล้วปิดไว้ก่อนปวดตรงนี้ด้วยนะหลังคาเหรอใช่ค่ะระวังหิมะตกใส่นะนี่อันนี้ถอดออกได้ด้วยไว้ได้อันนี้ใช่หลังที่เปิดไฟได้หรือเปล่าฮะนั่นเป็นหอนาฬิกานี่นะหอนาฬิกาเหรอโอ้ไม่อุ่นเช็คช่องแจมสมว่ามันมีอะไรติดอยู่ข้างในตายิ่งจกแอกยิ่งจกตายอยู่ข้างในใช่เหรอใช่ถ่ายไว้ก่อนติงติงติงเย้มีเสียงแล้วเมื่อกี้มันมีที่จกตายอยู่ข้างในมันเลยไม่ค่อยมีเสียงเฮ้ยนี่ก็เปิดได้ด้วยนี่นะนั่นเป็นหมู่บ้านอะไรครับเป็นบ้านอะไรเหรอเป็นบ้านแจ้งตั๋วรถไฟขายตั๋วรถไฟเหรอครับใช่ขายตั๋วมีร้านกาแฟด้วยหรือเปล่าอาจจะใช่ตรงนี้นะนี่กดไว้ก็ได้ให้กันเข้ามากดไว้ก็ได้ให้กันมันเข้านี่เป็นบ้านรุ่นใหม่เลยนะ รถไฟจะไปยังเนี่ยถึงเวลาออกเดินทางกันรถไฟอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงดูจะขับรถไฟก่อนตอนเที่ยงนะให้มันเที่ยงเวลาก่อนดิงดิงดิงโอ๊ยเที่ยงแล้วเที่ยงของเวลาของรถไฟแล้วอ่ะพ่อเที่ยงของเวลารถไฟแล้วปูนโอ้ปูจุดจับปูจุดจับจุดปูเดี๋ยวรถไฟวิ่งนะเนี่ยเดี๋ยวแบบนี้ค่ะรถไฟวิ่งเลยเสียงจับปูโอเคบอกลาเพื่อนบ๊ายบาย ฝากกดไลค์เอาไม่ใช่ฝากกดติดตามด้วยนะครับบูนเชื่อเอาโซ่มาจากไหนฮะเอามาจากไหนโซ่